เมื่อเจอแม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยละไม่เกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้อง